สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่เรานั่งเรือออกมาจากเกาะพะยามกันแล้วนะคะเรามาเที่ยวและพักอยู่กันในตัวเมืองระนองอีก1 คืนก่อนกลับกรุงเทพค่ะอยากรู้ว่าในตัวเมืองระนองมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนบ้างตามแทนมาเลยนะคะค่ะตอนนี้นะคะแทนอยู่ที่บ้านเทียนสือนะคะซึ่งวันนี้ฟ้าฝนไม่เอื้ออำนวยเลยก็คือตกทั้งวันเลยนะคะก็แต่ที่ตรงนี้นะคะเราสามารถถ่ายรูปด้านในได้นะคะบ้านร้อยปีเทียนสือเป็นบ้านเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า100 ปีค่ะเป็นสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างไทยและจีนสไตล์ชิโนโปรตุกีสสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่5โดยเจ้าของบ้านเดิมคือท่านเทียนสือหลานเขยของคอซูเจียงเจ้าเมืองระนองในอดีตนะคะภายในบ้านจะมีการจัดแสดงตั้งแต่ภาพถ่ายเก่าแก่ที่สำคัญของบรรพบุรุษต้นตระกูลเรื่องราวประวัติศาสตร์ความเป็นมาของจังหวัดระนองข้าวของเครื่องใช้ที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตภูมิปัญญาของท้องถิ่นค่ะ ถือได้ว่าบ้านร้อยปีเทียนสือเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมท้องถิ่นที่บอกเล่าเรื่องราวในอดีตของชาวจีนรุ่นแรกๆที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานในเมืองระนองแห่งนี้เลยล่ะค่ะนอกจากที่เราจะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์แล้วนะคะยังมีมุมสวยๆให้ได้เดินถ่ายรูปอีกด้วยค่ะเป็นอีกหนึ่งพิพิธภัณฑ์ที่พลาดไม่ได้เมื่อมาเที่ยวจังหวัดระนองวัดวารีบรรพตหรือวัดบางนอนนะคะเป็นวัดที่ตั้งอยู่บนเนินเขาบางนอนในอำเภอเมืองระนองค่ะ ภายในวัดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญคือพระพุทธไสยญาติหรือพระนอนค่ะเป็นพระพุทธไสยญาติที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้มีความยาว 22 เมตรที่เห็นอยู่นี่คือมหาทุติยเจดีย์ศรีบรรพตนะคะเป็นเจดีย์รูปทรงพม่าจำลองที่มาจากเจดีย์ชเวดากองของประเทศเมียนมาค่ะเป็นการสร้างร่วมกันของพุทธศาสนิกชนชาวไทยและชาวเมียนมาออกจากวัดวารีบรรพตเรามาต่อกันที่วัดบ้านเหงานะคะจากวัดมองไปด้านหน้าเราจะเห็นน้ำตกเหงาที่สูงและไหลออกมาจากหน้าผาค่ะวัดบ้านเหงาเป็นวัดที่มีความสวยงามจะเห็นได้จากบันไดทางขึ้นจะมีตัวพญานาคตัวใหญ่ๆที่มีความยาวไปจนถึงด้านบนอุโบสถกันเลยล่ะค่ะคนที่มาวัดนี้ส่วนใหญ่นะคะจะมาขอพรกับหลวงพ่อดีบุกซึ่งเป็นพระพุทธรูปดีบุกที่ใหญ่ที่สุดในโลกสาเหตุที่ใช้แร่ดีบุกในการสร้างก็เพราะว่าเมืองระนองสมัยก่อนมีแร่ดีบุกเป็นจำนวนมากนั่นเองค่ะตอนนี้แทนอยู่ที่บ้านในหม่งนะคะซึ่งเป็นที่พักของแทนในคืนนี้ค่ะฝนตกอีกแล้วล่ะทุกคนเดี๋ยวเก็บข้าวของเสร็จหากฝนหยุดตกแล้วแทนจะออกไปเที่ยวอีกรอบนะคะแทนพามาชมบรรยากาศที่พักค่ะที่พักบ้านในหม่งนะคะจากห้องนอนจะเห็นวิวแบบนี้ค่ะทุกคนนอนนี่นะเก่งควาย
วันนี้ฝนตกหนักเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาเดินไปดูอีกห้องนึงนะคะขอหยิบร่มก่อนนี่กระท่อมไม้สนสองนะคะ หลังนี้มีห้อง2 ห้องนะคะนี่ห้องหนึ่งเราพักมี2 ห้องค่ะนี่คือบ้านนายหมงนะคะนี่บรรยากาศด้านนอกค่ะฝนตกบรรยากาศดีมากๆสบายเลยอะไรอ่ะแต่มีไม่สวยเท่าข้างบนนี่จ้ะขอชมห้องน้ำหน่อยนะคะห้องน้ำอีกห้องนึงเป็นห้องอาบน้ำนะคะที่บ้านในหม่งนอกจากจะมีที่พักแล้วนะคะยังมีคาเฟ่น่ารักบรรยากาศดีๆติดลำธารอีกด้วยนะคะตอนนี้นะคะแทนอยู่ที่บ่อน้ำพุร้อนรักษาวารินนะคะจังหวัดระนองค่ะร้อนถึง65 องศาเลยนะคะถ้าใครมาที่ระนองก็มาเที่ยวกันได้นะคะมีทั้งแช่แบบว่าเป็นสาธารณะไม่เสียตังค์แล้วก็ที่เป็นเอกชนนะคะตรงนี้นะคะเป็นบ่อสำหรับเอกชนนะคะค่าเข้า50 บาทต่อคนนะคะนี่จะเป็นเหมือนสระว่ายน้ำเลยอ่ะส่วนถ้าฟรีก็อยู่บริเวณนี้นะคะของฟรี65 องศาโอ้โหยากมากที่จะเล่นตรงนี้แต่ว่ามันจะมีสายยางต่อเข้าไปข้างในนะคะโน่นร้อนมากเลยค่ะบ่อน้ำพุร้อนรักษาวารินเป็นบ่อน้ำร้อนตามธรรมชาติที่มีอุณหภูมิสูงถึง65 องศาเซลเซียสค่ะเป็นบ่อน้ำแร่ร้อนแหล่งเดียวในประเทศไทยที่ไม่มีสารกัมมันถันเจือปนอยู่เลยสามารถดื่มได้จากแหล่งกำเนิดใครมาระนองต้องไม่พลาดมาแช่กันที่บ่อน้ำพุร้อนรักษาวารินนะคะอรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะทุกคนแทนอยู่ที่บ้านในหมง Tree House นะคะซึ่งเมื่อคืนเราพักอยู่ที่นี่หลังจากขึ้นมาจากเกาะพะยามแล้วก็มาเที่ยวที่รอบๆจังหวัดระนองก็คือเที่ยวบ้างไม่ได้บ้างเพราะว่าฝนตกตลอดทั้งวันเลยเพิ่งหยุดเมื่อเช้านี้เองอะค่ะเดี๋ยววันนี้หลังจากที่เราทานอาหารเช้าเสร็จนะคะเช็คเอาท์จากโรงแรมจะกลับกรุงเทพวันนี้เครื่องออกประมาณบ่ายโมงครึ่งซึ่งไปถึงที่สนามบินตอนเที่ยงก็น่าจะทันแล้วล่ะค่ะเพราะว่าจังหวัดนี้สนามบินนี้สนามบินเล็กๆอะค่ะโอเคเดี๋ยวจะพาทัวร์ที่ไหนเดี๋ยวตามขึ้นมาเลยนะคะนี่นะคะที่ระนองนี่ฝนตกชุ่มฉ่ำมากเลยที่นี่เขาเลี้ยงน้องแมวเพียบเลยอ่ะมันก็ไม่กลัวฝนนะเห็นไหมคะระนองฝน8 แดด 4นะคะหลังจากที่เราขึ้นมาจากเกาะพะยามนะคะเราก็มาพักกันที่บ้านในหมงค่ะนี่แมวไม่กลัวฝนเลยบ้านในหมง Tree House เป็นโฮมสเตย์ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอยู่ห่างจากตัวเมืองระนอง5 กิโลเมตรเองค่ะบรรยากาศที่นี่ร่มรื่นด้วยต้นไม้หลากหลายพันธุ์นะคะสำหรับชื่อบ้านในหมงนั้นมีความหมายถึงบ้านที่อยู่ท่ามกลางป่าเพราะ
ราะคำว่าหมงเป็นภาษาใต้ที่หมายถึงป่าด้วยโลเคชั่นที่แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติสีเขียวจึงกลายเป็นชื่อเรียกที่นี่ต่อมาจนติดปากกันเลยค่ะ อาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะ เสิร์ฟอาหารใช่ไหมคะ เตรียมเสิร์ฟอาหารใช่ไหมคะอาหารมาเสิร์ฟแล้วจ้าเนี้ยวห้องพักนะคะ นี่หนึ่งหลัง แล้วก็นี่หนึ่งหลัง เดี๋ยวเราจะทานอาหารกันที่บริเวณนี้ แต่ว่าจะทานได้หรือไม่ เดี๋ยวต้องมาดูนะคะ เรากำลังรออาหารเช้าอยู่ค่ะทุกคน อาหารเช้านะคะเนี่ยน่ารักมากเลยสำหรับ3 คน เป็นโจ๊ก มีขนมหวาน มีกล้วย ก็มีไข่3 ฟอง มีโจ๊กคนละ1แล้วก็ขนมเนาะมากินกินข้างในดีกว่าเฮ้ยร้อนเครียด อะไรเครียด ร้อน3 ถ้วย มาน่ารักเลยมาเป็นปิ่นโต4 แถวนะคะเดี๋ยวจะชิมที่ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่พระราชวังรัตนรังสรรค์แล้วนะคะ แต่ว่าโชคร้ายทุกคนพระราชวังปิดวันจันทร์ค่ะโอเคก็ถ่ายรูปกับบรรยากาศด้านนอกแล้วกัน คือฮามากเลยมาที่นี่คือระนองนี่เราพลาดหลายอย่างแล้วทั้งฝนตกวันนี้แดดจ้านะคะแต่ว่าไม่สามารถจะเข้าชมพระราชวังได้บรรยากาศภายนอกก็เป็นแบบนี้ค่ะ พระราชวังรัตนรังสรรค์นะคะถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2433 โดยพระยารัตนเศรษฐีคอมซิมก้องเจ้าเมืองระนองในขณะนั้นนะคะและเป็นสถานที่ที่ในหลวงรัชกาลที่ 5 ทรงเสด็จไปทอดพระเนตรเห็นความงดงามจึงพระราชทานนามว่าพระราชวังรัตนรังสรรค์เพื่อให้เป็นเกียรติยศแก่เมืองระนองค่ะที่นี่เปิดให้เข้าชมทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลาประมาณ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นค่ะปิดวันจันทร์และวันอังคารนะคะใครมาเที่ยวจะได้ไม่พลาดแบบแทนตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ป่าชายเลนจังหวัดระนองนะคะเนี่ยค่ะชุ่มฉ่ำมากเลยอ่ะดีที่ตอนนี้ฝนไม่ตกมาเดินชมบรรยากาศสวยจังเลยศูนย์วิจัยป่าชายเลนจังหวัดระนองนะคะครอบคลุมป่าชายเลนเหงาซึ่งมีพื้นที่รวมทั้งสิ้น 189,431 ไร่ค่ะมีพันไม้หายากเช่นโกงกลางอายุมากกว่า200 ปีต้นเดียวในประเทศไทยต้นตะปูนดำยักษ์อายุมากกว่า300 ปีที่นี่ยังได้รับการประกาศจากองค์การยูเนสโกให้เป็นพื้นที่เขตสงวนชีวมณฑลซึ่งมีพันไม้หายากมากกว่า20 ชนิดด้วยล่ะค่ะตอนนี้นะคะแทนอยู่ที่ภูเขาหญ้านะคะเรามาตอนหน้าฝนนะคะก็เลยไม่ได้มีทุ่งหญ้าสีทองนะคะต้องมาหน้าร้อนใช่ไหมคะถึงจะเป็นทุ่งหญ้าสีทองนี่มาถึงหน้าใช่ไหม ข้างหลังเป็นน้ำตกเหงาน้ำตกเหงาแต่มันไม่มีที่เล่นใช่ไหมมันมีค่ะมีเหมือนกัน
อนนี้นะคะแทนอยู่ที่สตรีทอาร์ตนะคะระนองค่ะนี่เป็นจุดแรกนะคะ เป็นรูปรถ2 แถวซิกเนเจอร์ของที่ระนองค่ะ พิกัดของสตรีทอาร์ตนะคะจะอยู่แถวถนนเรืองราษฎร์ในตัวเมืองระนองนะคะ ภาพวาดรถ2 แถวไม้และน้องกายอยู่ในชุดบาบาเป็นซิกเนเจอร์ที่สื่อถึงเอกลักษณ์ของจังหวัดระนองค่ะ ภาพนี้จะเป็นสตรีทอาร์ตรูปเจ้าเหมียวกับเครื่องเล่นที่มีวิวภูเขาหญ้า เป็นภูเขาหญ้าสีทองที่เราไปมาเมื่อกี้เองค่ะ ภาพตึกเก่าๆกับบันไดนี้ก็เก๋ดีนะคะ เที่ยวกันจนเหนื่อยแล้วล่ะค่ะ แทนแวะมาทานอาหารที่ร้านโรตีนิสลา โรตีร้านดังของเมืองระนอง ดูจากรูปที่แปะผนังนะคะ น่าจะมีคนดังมาทานกันหลายคนแล้วล่ะค่ะ ทอดมาแล้วค่ะและอันนี้เป็นห่อหมก โรตีกรอบทูน่า ก็สลัดครีม โรตีธรรมดานะคะ นี่โรยน้ำ เจ้าของเขาเอาน้ำแกงมาให้ลองชิมดู โรตีพิซซ่า แทนขอลาเมืองฝน8 แดด 4ไปด้วยภาพมื้อกลางวันที่ร้านโรตีนิสลาส่งท้ายทริประนองก่อนขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพนะคะ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้า บ๊ายบายค่ะ